วัสดีครับมาถึง EP ที่76นี้แล้วนะครับผมเดี๋ยว EP ที่76นี้เราจะมาทำตัวหนังสือสไตล์นี้กันนะครับเขาบอกว่าจะเป็นตัวหนังสือที่แบบเป็นยับนะครับเป็นขอบยับแต่ผมดูแล้วว่ามันดูเหมือนจะกำลังจะปลิวนะครับผมอย่างนั้นแล้วก็เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มแรกนะครับเราก็จะไปที่เครื่องมือ Type 2เนี่ยแหละครับพิมพ์ตัวเลขขึ้นมานะครับตัวหนังสือที่เราอยากจะพิมพ์ก็ได้นะครับแต่อย่าง EP นี้เป็น EP ที่76ผมก็ใช้ตัวเลข76นี่ละกันนะครับผมขยายขึ้นมาให้เห็นชัดๆหน่อยครับเหมือนจะห่างไปหน่อยนะครับเดี๋ยวปรับลงมาหน่อยนะครับสัก50จากนั้นก็ทำการ create outline นะครับผมไปที่ไทป์แล้วก็ทำการ create outline นะครับผมแล้วหลังจาก create outline เรียบร้อยแล้วเราไปที่แถบเมนู Effect นะครับเลือก 3D นะครับเลือก Rotate นี่ครับเปลี่ยนจากตรงนี้ให้เป็น Isometric Top นี่นะครับกดปุ่มโอเคครับผมหลังจากได้เรียบร้อยแล้วเรามาที่ Object นะครับเลือก Expand Appearance นะครับขยายขึ้นมาอีกครั้งนึงให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับผมเลือกเป็น Ungroup นะครับแล้วก็คลิกขวาอีกครั้งนึงนะครับเลือก Release Clipping Mask นะครับเพราะเขาจะมีกรอบสีขาวที่คุมอยู่นะครับลองเนี่ยนะครับเราก็ delete ไอ้กรอบที่คุมอยู่นี้ออกไปนะครับจากนั้นก็ Ungroup อีกครั้งนึงนะครับทำการ Copy นะครับ Edit Copy นะครับหลังจาก Copy เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะล็อกตัวหนังสือสีดำนี้เพื่อให้เป็นเงาอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ไปที่ Edit นะครับผ่าน In Font นะครับเพื่อจะวางตัวหนังสือที่เรา Copy เมื่อกี้ไปนะครับเลือกสีที่เราเห็นชัดๆหน่อยนะครับเป็นสีชมพูก็ได้ครับหรือว่าสีเหลืองดีชมพูก็ได้ครับชมพูดีกว่าเรามาเลือกที่ตัวเลข7นี้ก่อนนะครับแล้วมาที่ Object นะครับมาที่ Envelope Distort นะครับเลือกเป็น Make with Match นะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยข้างบนนี้ก็จะเป็นแถว4นะครับแล้วก็จะเป็นคอลัมน์ทั้งหมด7คอลัมน์นะครับหรือถ้าเกิดดูว่ามันมากเกินไปก็อาจจะลดสักมาเหลือ6หรือว่าเหลือ7ก็ได้นะครับกดปุ่มโอเคจากนั้นเรามาที่ลูกศรสีขาวนี้นะครับ Direct Selection Tool นะครับเลือกตำแหน่งที่เราต้องการให้เขาเพเยอขึ้นมาหรือว่าจะเป็นยับนะครับผมลองเลือกอันนี้ดูก่อนแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเขาก็เพเยอขึ้นมานะครับเลือกอันนี้นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปดูให้เขาเหมือนกำลังจะปลิวนะครับเลือกอันนี้ก็ได้ครับก็เลื่อนขึ้นไปเริ่มจะลอยเลื่อนขึ้นไปนะครับแล้วก็เลือกขึ้นไปนะครับเอาที่เราชอบเลยครับหรือว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนนะครับมาที่เลข6นะครับเลข6ก็เหมือนกันนะครับมาที่ Object นะครับแล้วก็เลือกที่ Envelope Distort Make with Matte คราวนี้เราลองเลือกเป็น8ดูนะครับกดปุ่มโอเคครับมาที่ลูกศรสีขาวเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ใช่ครับอันนี้จะเลือกทั้งหมดเลือกเฉพาะจุดนะครับก็เลื่อนขึ้นไปนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับลองดูครับ
ยังไงบ้างครับผมถ้าเกิดยังไม่พอใจเนี่ยก็เลื่อนขึ้นไปอีกครับเลือกจุดที่เราที่อยากจะเลื่อนนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้ก็สามารถเอาไปใช้กับงานทั่วๆไปได้ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้านี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ